สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ครัวน้อยๆของเรานะครับวันนี้เราทำอาหารกันมาก็หลายเมนูแล้วนะครับผมว่าเรามาเบรกทำเครื่องดื่มกันมั่งดีกว่านะครับเครื่องดื่มคลายเครียดในช่วงนี้เขาบอกว่าเครื่องดื่มคลายเครียดก็น่าจะเป็นกาแฟเครื่องดื่มยอดฮิตนะครับในช่วงนี้เรามาทำกาแฟกันดีกว่านะครับกาแฟเนี่ยว่าไปแล้วมันมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับนอกจากจะปกติคนเราถ้าง่วงก็ขอดื่มกาแฟก็จะหายง่วงนอกจากนั้นก็มันยังช่วยเขาบอกว่ากระตุ้นเมตาบอลิซึมในร่างกายของเรากระตุ้นทำไมกระตุ้นให้เผาผลาญนะครับเผาผลาญไขมันที่อยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อกินดื่มกาแฟเข้าไปโอกาสที่จะไขมันสลายไปก็มีนะครับทำให้เราไม่อ้วนมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังมีการที่บอกว่ามันมีอนุมูลอิสระนะครับถ้าทานในปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยจะทำให้คนดื่มนะครับรู้สึกชะลอความแก่ได้ด้วยนะอันนี้เข้าท่านะครับไม่ใช่น้อยทีเดียวแล้วก็ยังมีประโยชน์ในด้านของการป้องกันโรคต่างๆอย่างเช่นโรคหัวใจนะครับโรคหัวใจก็ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้มะเร็งตับมะเร็งลำไส้นะครับมันช่วยในการดีท็อกซ์ในลำไส้ได้ด้วยนะครับจากข้อมูลที่เขาวิเคราะห์มาแล้วก็ยังเกี่ยวกับเรื่องของลดความเสี่ยงของการเป็นโรคพาร์กินสันด้วยนะครับโรคมือสั่นเท้าสั่นอะไรพวกนี้นะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างทีเดียวนอกเหนือจากนั้นเขายังบอกว่าถ้าคนเป็นปวดหัวเป็นไมเกรนเราก็ดื่มกาแฟเข้าไปมันสามารถขยายเส้นเลือดแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีพอเลือดไหลเวียนได้ดีอาการปวดหัวไมเกรนหรือว่าอะไรมันก็ทุเลาลงไปได้นะครับถือว่ากาแฟก็มีคุณประโยชน์พอสมควรทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ดื่มกาแฟวันหนึ่งเราดื่มได้ไม่เกิน400มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นกาแฟประมาณนั้นก็ 5-6 แก้วอะไรเงี้ยซึ่งปกติคนเราก็คงไม่ดื่มกันเยอะขนาดนั้นใช่ไหมครับกาแฟ1แก้วก็อยู่ที่ประมาณสัก20-40มิลลิกรัมนะครับประมาณนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำกาแฟดื่มกันสัก1แก้วดีกว่านะครับเรามาทำกาแฟใส่ไข่กาแฟเวียดนามใส่ไข่กันดีกว่านะครับกาแฟเวียดนามใส่ไข่เราก็ต้องเอากาแฟเวียดนามมาใช้นะครับกาแฟเวียดนามผมเอาตุ้งเหวียนnumber one coffee in เวียดนามมาเลยนะครับนี่กินกาแฟเวียดนามก็ต้องกินกาแฟเวียดนามของจริงของแท้ของเขาถึงจะได้รสได้ชาตินะครับองค์ประกอบที่1นะครับองค์ประกอบที่2ที่จะทำกาแฟเวียดนามต้องอย่าลืมนี่ครับดิปเปอร์นะครับคือฟิลเตอร์ของเวียดนามซึ่งฟิลเตอร์ของเวียดนามเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับมีหลายชิ้นเลยนะครับมีฟิลเตอร์ที่มันเป็นรูๆนะครับเป็นรูๆเอาวางลงไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะวิธีทำกันยังไงบ้างนะครับมีฟิลเตอร์มีที่กรองมีนมข้นนะครับนมข้นนี้ก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะครับมีไข่นะครับไข่ไก่2ฟองแต่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงข้างในเราจะไม่ใช้ไข่ขาวนะครับเพื่อตีนะครับแล้วก็มีวานิลาเพื่อดับกลิ่นคาวของไข่นะครับมีซินนามอนนะครับมีซินนามอนไว้โรยด้านบนนะครับผงซินนามอนไว้โรยด้านบนผมมีอีก1รายการก็คือวิปครีมผมจะแอบใส่วิปครีมเข้าไปนิดนึงปกติเมนูอื่นก็อาจจะไม่ใส่แต่ผมอยากจะใส่เข้าไปเพื่อให้มันมีความมันความหอมของกาแฟนะครับไม่ใช่ของครีมไข่ที่ลอยอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกที่เราต้องทำเราก็จะเริ่มทำกันที่กาแฟกันก่อนนะครับเริ่มที่กาแฟครับโอเค4ชิ้นนะครับเรา1แก้วเขาบอกว่าจะใช้ประมาณ2ช้อนนะครับผมก็เปิดมาเลย2ช้อนนะครับเอาช้อนกาแฟมาตักครับเรียบเลยนี่ปาดให้สวยๆ1ช้อนใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ช้อนที่2กาแฟมีกลิ่นหอมน่าดูเลยรสกลิ่นมันได้ใจจริงๆนะครับไอ้กาแฟเวียดนามเนี่ยผมชอบใส่กาแฟเข้าไปแล้วอยู่ในฟิลเตอร์นะครับสิ่งต่อไปที่เขาบอกว่าควรจะทำก็คือเราต้องเคาะนะฮะให้กาแฟมันไปอยู่ทั่วๆนะครับให้กระจายตัวทั่วๆเพื่อที่ว่าเวลาความร้อนลงไปมันจะได้ไปทั่วถึงนะครับเมื่อไปทั่วแล้วเรียบร้อยนะครับไปทั่วถึงเรียบร้อยนะเราก็ปิดฝานะครับปิดฝามันจะมีล็อกอยู่ก็ปิดฝาเข้าไปนะครับปิดฝาให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างมันจะมีผงหล่นลงมาเพราะฉะนั้นเราต้องคอยเช็ดด้วยนะครับเพราะถ้าไม่เช็ดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผงมันจะ
ผงมันจะไปอุดนะครับผงมันจะไปอุดนะเพราะฉะนั้นเราต้องเช็ดตูดออกไปก่อนนะฮะไอ้ผงที่มันเศษติดเข้ามามันก็จะได้หายไปนะครับเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาแก้วมาครับเอาแก้วมานะเขาบอกว่าการทำกาแฟเวียดนามเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าเทน้ำลงไปทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องอุ่นไม่งั้นกาแฟมันจะสะดุ้งนะครับกาแฟมันจะสะดุ้งสะดุ้งตัวคนทำก็สะดุ้งเราก็จะเอากาแฟมาเทน้ำไปครั้งแรกเพื่อวอร์มกาแฟก่อนนะครับน้ำครั้งแรกเนี่ยประมาณ20มิลลิลิตรครับแค่นิดเดียวนะครับให้มันท่วมตัวกาแฟแล้วเราก็จะปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่งรอให้มันได้ตัวกาแฟอมน้ำเข้าไปมันก็จะได้ระบายทายกลิ่นอันหอมหวานหอมหวนชวนดื่มออกมานะครับรอสักแป๊บหนึ่งสัก30 วินาทีแค่30 วินาทีผ่านไปนะครับต่อไปเราก็จะเติมน้ำส่วนที่2เข้าไปหลังจากที่กาแฟมันได้อมน้ำเข้าไปในระดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วกาแฟส่วนที่2น้ำร้อนส่วนที่2นะครับเทลงไปก็เทลงไปประมาณเกือบเต็มเลยครับเขาบอกว่าประมาณสัก50มิลลิลิตรใช่ครับกาแฟก็จะเริ่มหยดลงมาแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาไว้ตรงนี้ปล่อยกาแฟก็หยดไปกาแฟจะใช้เวลาหยดอันนี้จะใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็จะรอมันไปนะครับวางไว้ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณ 6-8 นาทีทีเดียวกว่าที่กาแฟมันจะหยดลงมาจนหมดในระหว่างนั้นเราก็มาทำครีมที่อยู่ด้านบนกันนะครับเอาถ้วยมาเลยอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือไข่ครับไข่เราก็จะเอาไข่2 ฟองแต่เราจะใช้เฉพาะไข่แดงเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเฉพาะไข่แยกไข่ขาวออกมานะครับไข่แดง2 ฟองนะครับที่เราต้องใช้หลังจากที่เราได้ไข่แดงมาเรียบร้อยเนี่ยไข่ขาวเราก็เก็บไว้เอาไว้ทำเมนูอื่นได้นะครับบางคนก็เอาไปลอกหน้าก็ได้สิวออกมาชั้นดีเลยทีเดียวใครลองไปดูนะครับไข่ขาวลอกหน้าก็ใช้ได้เอาล่ะเราในเมื่อเราได้ไข่แดงมาเรียบร้อยแล้วเราสิ่งต่อไปก็คือเราลองหยอดวานิลานะครับวานิลาเข้าไปสักนิดนึงนะครับสัก2-3 หยดก็ประมาณสักไม่ถึงช้อนนะครับหยอดให้เข้าไปตัววานิลาก็จะไปช่วยดับกลิ่นคาวของไข่แดงเพื่อที่ว่าเวลาดื่มเข้าไปมันจะได้ไม่รู้สึกคาวเหมือนกินไข่สดจนเกินไปนะครับต่อไปเราก็ถึงเวลาที่จะต้องมาตีไข่กันแล้วครับแต่วันนี้แทนที่จะคนมือผมมีเครื่องมือมาตีไข่ตีไข่ก่อนแล้วครับตีไข่ไปได้แป๊บหนึ่งเราก็เอานมนะครับนมข้นใส่เข้าไปแล้วก็ตีไข่ไปด้วยกันพร้อมๆกันถ้าจะตีไข่ให้ดีเนี่ยมันต้องใช้ความเร็วที่เร็วเลยนะครับเพื่อที่ว่าไข่จะได้ขึ้นตีขึ้นนะครับแล้วผมก็จะใส่วิปครีมต่อนะครับเอาไปชิมเนาะโอ้โหรสชาติมันหวานมันเข้าท่าทีเดียวเลยนะครับเราจะตีมันจนมันขึ้นเหนียวนะครับก็จะมีความเหนียวระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเหมือนเราตีครีมอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นพอมันเหนียวได้ที่แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับครีมไข่ที่มันอยู่ข้างบนนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับก็คือตัวกาแฟตามเวลานะครับ 7-8 นาทีเราก็จะได้กาแฟที่ค่อนข้างจะครบเรียบร้อยตามปริมาณที่เราจะใช้นะครับก็วิธีการเก็บกาแฟนี่ก็คือเขาก็หงายฝานี่ออกมาเป็นที่รองนะครับแล้วก็เอาที่กรองวางไว้ข้างบนนะครับจากนั้นกาแฟหลังจากที่มันอยู่ข้างนอกมานานพอสมควรเพราะฉะนั้นคิดว่ามันอาจจะเย็นก็จะไปสักระดับหนึ่งนะครับเราก็จะมาอุ่นกาแฟนะครับเราก็จะมาอุ่นกาแฟกันอีกทีหนึ่งโดยเอากาแฟเนี่ยวางไว้นะครับแล้วก็เทน้ำร้อนลงไปเราจะวอร์มกาแฟกันอีกแป๊บหนึ่งนะครับวอร์มถ้วยนะครับ
วอร์มถ้วยแล้วก็วอร์มกาแฟข้างในนะครับย้ายถ้วยย้ายภาชนะมาหน่อยจะได้ดูสวยขึ้นนะครับอันนี้ที่กรองไปแล้วมันยังมีเศษตะกอนอยู่ข้างในก็จะได้ไม่ต้องดื่มตะกอนของกาแฟเข้าไปนะครับเราก็จะได้กาแฟถ้วยใหม่นะครับอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปทำยังไงครับถึงเวลาที่เราจะต้องเอาไข่วางข้างบนแล้วครับนะครับเราก็เอาไม้พายมานะครับเพื่อที่จะเทครีมลงไปนะครับผมจะใช้ไม้พายรองนิดนึงเพื่อที่ว่าไข่มันจะได้ไม่กระแทกลงไปใส่กาแฟเดี๋ยวกาแฟมันสะดุ้งอีกนะครับเทลงไปเบาๆนะครับเทลงไปเบาๆครีมไข่ก็จะลอยอยู่ด้านบนไม่ต้องเทให้สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีพื้นที่สำหรับดื่มอีกนะครับผมก็กะจะว่ามีผงซินนามอนนะครับโรยไว้ด้านบนสักนิดหน่อยก็มีผงซินนามอนโรยด้านบนแล้วเราก็มีก้านซินนามอนเสียบไว้สำหรับคนนะครับยกกาแฟขึ้นมาแล้วก็เช็ดก้นมันซะหน่อยนะครับเช็ดบั้นท้ายมันสักนิดนึงเราก็จะได้กาแฟสวยๆก็เป็นอันเสร็จพิธีครับสำหรับกาแฟไข่นะครับกาแฟเวียดนามใส่ไข่มันเป็นความข้นของไข่ความมันของครีมแล้วก็ความหอมของกาแฟว้าวอร่อยครับรสชาตินี้ใช้ได้ทีเดียวดื่มกันช่วงบ่ายๆดื่มกันช่วงเช้าช่วงไหนก็ได้มีทั้งความสดชื่นแล้วก็ยังได้พลังงานจากไข่แดงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นลองทำกันดูครับทำไม่ยากแล้วก็น่าจะสนุกถ้ามีของครบนะครับก็อย่าลืมนะครับหากเป็นประโยชน์ยังไงชอบคลิปนี้ยังไงกด Subscribe กดไลค์กดมันทั้งหมดเลยครับมีกี่ปุ่มก็กดไปให้หมดเลยนะครับแล้วก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ